ได้รสชาติอีกอย่างร้านไหนเราได้นะเดี๋ยวเสร็จแล้วมาลองชิมได้ได้ชิมก่อนได้นะครับคนใหม่ๆกระทะเลยเนี่ยแล้วจะมาโวยวายนะพี่โกรธหนูเหรอพี่ด่าตรงๆเลยบอกไปน้อยไปแล้วดีมากไปก็ไม่ดีแล้วก็ดีก็ได้อยู่ดีกดตายที่ยังไม่ตอบพูดยังไงไม่จบกดตายที่เดี๋ยววันนี้มึงสั่งของเสร็จมึงจะกดตายที่นี่เลยไม่ต้องคุยที่อะไรต่อแล้วเพราะว่าเขาเอาคนที่เจอกันแล้วก็ข่าวว่าแต่ขายให้เป็นประมาณนี้ให้แบบว่าเหมือนก็ยึดจะไปจองที่ไหนคือว่าร้อนด้วยเดี๋ยวจะเทตรงนี้นะ เขียวไปแล้วม่วงแล้วน้ำแม่ตา3536เริ่มแม่คุณได้ค่ะแวะชิมก่อน
อนค่ะร้อนๆไม่ใหม่นะพี่ดูก่อนนะจ๊ะ300ชิมได้เลือกก่อนได้เลยค่ะ อร่อย กระแมงเนี่ยควรให้มันขึ้น เป็นกะละแมในพันเนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะเนื้อจะหยาบกว่าคล้ายๆข้าวเหนียวครับถ้าอย่างนี้จะเป็นแป้งน้องลองชิมดูไหมคะชิมได้ ใช่ ไหม ค่ะเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวหนูชิม เอาได้ค่ะ